จะเอารูปนี้ออกเพื่อใส่รูปอื่นแทนต้องแก้ยังไงพอดีเห็นในพันทิปเขาถามวิธีง่ายๆครับก่อนอื่นเซฟรูปขึ้นมาก่อนเซฟรูปลงมาที่เครื่องก่อนผมเซฟไว้แล้วเปิด Photoshop รอสักครู่ครับแล้วก็เปิดรูปแมวขึ้นมาเก็บไว้ไหนเปิดรูปแมวขึ้นมาซูมภาพเข้าไปใกล้ๆหน่อยกดตัว Z นะครับซูม Fit to Screen หลังจากนั้นที่ไอคอน Lenso True ลากขอบเลยครับลบแมวตัวนี้ระวังนิดนึงลากขอบแมวถ้าได้แมวแล้วปล่อยมือขั้นตอนถัดไปมาที่เมนู Edit เลือกไปที่ Fill Content Aware ตัวนี้ครับปุ่มเดียวกดเลยแมวหายไปแล้วเรียบร้อยเซฟจบครับหวังว่าคงได้ประโยชน์สวัสดีครับ